ไม่สนใจอะไรเลยลุงไม่สนใจไม่ต้องมาคุยดูวิวครับตอนนี้จุดชมวิวที่สูงที่เขาแนะนำให้แวะทางไปอุ้มผานะครับดอยหัวหมดในทิศตะวันตกอยู่ไหนอ่ะอ๋อแสดงว่าสวยกว่าแสดงว่าเราต้องมาดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นเผื่อมีทะเลหมอกใช่มันย้อนแสงก่อนที่จะถึงน้ำตกที่เราเคยเดินหน้ามาลองเลยสิมีน้ำตกอะไรน้ำตกเมโลดิวชั้นอะไรชั้นหนึ่งเหรอน้ำตกน้อยยังไม่ถึงน้ำตกคือแค่นี้ก็สวยงามครับตกทีรอเจอวันนี้ได้ขึ้นมาอีกชั้นครับเขียวมากเลยอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่สวยงามของน้ำตกทีละโก